ดอกไม้จากทั่วทุกมุมโลกไม่ได้มีเพียงสีสันและรูปร่างที่เราคุ้นตา มีดอกไม้กลุ่มหนึ่งที่จำแรงกายเรียนแบบสันฐานของสิ่งมีชีวิตอื่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อซึ่งเป็นกลยุทธ์การอยู่รอดอันชาญฉลาดของธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความน่าอัศจรรย์คลิปนี้อับดุลไททูบได้นำ10 ดอกไม้ประหลาดจากยอดเทือกเขาแอนดีสอันหนาวเหน็บสู่ผืนป่าดิบชื้นในเอเชียที่มีรูปร่างหน้าตาดุลไม้คล้ายกับสิ่งมีชีวิตอื่นแสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างไม่ลดละของธรรมชาติในการดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองให้อยู่รอดต่อไปบนโลกใบนี้อย่างสง่างามครับ 1. กล้วยไม้หน้าลิงกล้วยไม้หน้าลิงซ่อนตัวอยู่อย่างลี้ลับในป่าเมฆบริเวณเทือกเขาแอนดีสประเทศเอกวาดอร์และเปรูที่ระดับความสูงกว่า 2,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลในสภาพแวดล้อมที่ปกคลุมไปด้วยม่านหมอกและอากาศหนาวเย็นกล้วยไม้ชนิดนี้ได้วิวัฒนาการกลีบดอกและกลีบปากให้มีลวดลายและโครงสร้างที่เมื่อมองหน้าตรงจะคล้ายคลึงกับใบหน้าของลิงคาปูชินอย่างน่าทึ่งชื่อสกุลดราคูล่าในภาษาพฤกษศาสตร์แปลว่ามังกรน้อยสื่อถึงเดือยแหลมสองข้างที่ยื่นยาวออกมาราวกับเขี้ยวทว่าสรีระที่แปลกตานี้ยังไม่ใช่กลยุทธ์ที่แท้จริงของมันหากจะเป็นการปล่อยสารระเหยที่มีกลิ่นหอมรุนแรงคล้ายส้มสุกเพื่อดึงดูดแมลงผสมเกสรจำพวกแมลงวันผลไม้ให้เข้ามาในภูมิประเทศที่หาดอกไม้ได้ยากยิ่ง 2. เทียนนกแก้วเทียนนกแก้วหนึ่งในพันไม้เฉพาะถิ่นที่หายากที่สุดในโลกพบได้เพียงบริเวณเทือกเขาหินปูนในภาคเหนือของประเทศไทยอาณาเขตติดต่อกับเมียนมาและอินเดียบางส่วนดอกของพืชชนิดนี้เปรียบดั่งงานประติมากรรมทางวิศวกรรมพฤกษศาสตร์เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นรูปทรงของกลีบดอกและสีสันที่ไร่ระดับเฉดม่วงแดงขาวราวกับนกแก้วที่กำลังโผบินสรีระที่โค้งงอของกลวยดอกคือตัวอย่างของวิวัฒนาการที่ลึกล้ำเพราะมันสอดรับกับสรีระของแมลงผสมเกสรเฉพาะกลุ่มเท่านั้นคือผึ้งโดยเฉพาะผึ้งชนิดบอมบัสฮิโมลิสดาลิสความเปราะบางและเงื่อนไขเฉพาะตัวทำให้เทียนนกแก้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเติบโตนอกถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติมันจะเจริญได้ในสภาพแวดล้อมที่มีการถ่ายเทอากาศดีเยี่ยมตลอดเวลาต้องการอากาศที่ชื้นแต่ไม่นิ่งต้องการสภาพดินที่เป็นด่างซึ่งได้มาจากแร่ธาตุในหินปูนบนภูเขาโดยตรงและต้องได้รับแสงที่ผ่านการกรองจากเรือนยอดไม้ 3. กล้วยไม้เป็ดบินกล้วยไม้เป็ดบินกล้วยไม้ดินขนาดเล็กที่เติบโตณบริเวณพื้นที่ป่าโปร่งทางตะวันออกและตอนใต้ของออสเตรเลียมันพัฒนากลไกการดักจับทางกลศาสตร์ที่แยบยลที่สุดในโลกพฤกษศาสตร์รูปร่างที่ดูคล้ายเป็ดกำลังกางปีกบินไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสวยงามแต่ส่วนที่ดูเหมือนหัวเป็ดนั้นแท้จริงแล้วคือสปริงดักจับที่ไวต่อสัมผัสกล้วยไม้จะปล่อยฟีโรโมนหลอกเพื่อดึงดูดแมลงวันขี้เลื่อยตัวผู้ทันทีที่แมลงบินมาร่อนลงจอดบนหัวเป็ดสปริงจะดีดตัวประกบแมลงให้ตกลงไปในกระเป๋อด้านล่างขังมันไว้ในพื้นที่แคบๆบังคับให้แมลงต้องดิ้นรนคลานออกทางเดียวซึ่งเป็นจุดที่ละอองเรนูจะแปะติดไปกับหลังของแมลงพอดี 4. กล้วยไม้นกกระยางขาวในพื้นที่ชุ่มน้ำและทุ่งหญ้าของญี่ปุ่นจีนและเกาหลีกล้วยไม้ดินชนิดนี้ผลิกลีบดอกสีขาวบริสุทธิ์ที่แตกแขนงฝอยออกด้านข้างอย่างประณีตบรรจงราวกับนกกระยางขาวกำลังสยายปีกร่อนลงจอดกลีบดอกที่ละเอียดอ่อนนี้ทำหน้าที่เป็นลานจอดที่มั่นคงและชัดเจนสำหรับผีเสื้อกลางคืนซึ่งเป็นพาหะผสมเกสรหลักที่ออกหากินในความมืดสีขาวสว่างของมันจะสะท้อนแสงจันทร์นำทางแมลงให้พุ่งตรงเข้ามาดูดน้ำหวานที่อยู่ลึกเข้าไปในกลีบดอกด้วยความสวยงามที่มีเอกลักษณ์และมีรูปร่างเหมือนนกกระยางที่กำลังสยายปีกทำให้กล้วยไม้ชนิดนี้เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดไม้ประดับการลักลอบขุดจากป่ามาขายเพื่อเป็นไม้กระถางมีส่วนอย่างมากที่ทำให้ประชากรในธรรมชาติลดลงอย่างต่อเนื่องจนในบางพื้นที่แทบจะไม่เหลือให้พบเห็นตามธรรมชาติอีกแล้ว 5. กล้วยไม้หน้าผึ้งกล้วยไม้หน้าผึ้งคือสุดยอดจอมลวงโลกแห่งภูมิภาคยุโรปกล้วยไม้ชนิดนี้ก้าวข้ามการใช้น้ำหวานเพื่อดึงดูดแมลงแต่มันใช้เทคนิคการลอกเลียนแบบขั้นสูงสุดกลีบปากของมันมีรูปร่างสีสันและมีขนปกคลุมคล้ายคลึงกับสรีระของผึ้งตัวเมียอย่างสมบูรณ์แบบและยิ่งไปกว่านั้นมันยังปล่อยสารเคมีที่เหมือนกับฟีโรโมนของผึ้งตัวเมีย
ล่อให้ผึ้งตัวผู้ที่หลงสัญชาตญาณพุ่งเข้ามาพยายามผสมพันธุ์กับดอกไม้ทำให้ละอองเรนูติดไปกับหัวของมันในยามที่ผึ้งลดจำนวนลงอย่างมากจนไม่มีผึ้งมาช่วยผสมเกสรกล้วยไม้หน้าผึ้งจะมีกลไกที่น่าทึ่งทางพฤกษศาสตร์คือมันจะค่อยๆโค้งงอก้านชูละอองเรนูมาหาช่องรับเกสรบนดอกเดียวกันโดยอัตโนมัติกระบวนการนี้มักจะกระตุ้นเมื่อกล้วยไม้ตรวจพบว่าไม่มีแมลงมาเยี่ยมเยือนในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อได้ในพื้นที่ที่แมลงผสมเกสรหายากหรือสูญพันธุ์ไปแล้ว 6. กล้วยไม้แมลงวันกล้วยไม้แมลงวันมีกลีบดอกสีเข้มคล้ำและเรียวยาวถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจำลองตัวต่อขุดหรือแมลงวันบางชนิดความเหนือชั้นของมันอยู่ที่การควบคุมปฏิกิริยาเคมีมันสร้างฟีโรโมนสังเคราะห์ที่รุนแรงและมีเสน่ห์ดึงดูดมากกว่ากลิ่นของแมลงตัวเมียจริงๆเสียอีกกลยุทธ์การหลอกลวงทางเพศนี้ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการประหยัดพลังงานเพื่อการสืบพันธุ์แทนที่จะใช้พลังงานไปกับการสร้างน้ำหวานกล้วยไม้กลุ่มนี้กลับหันมาลงทุนกับการสังเคราะห์สารเคมีเฉพาะตัวที่มีโครงสร้างซับซ้อนแต่ใช้ปริมาณน้อยเพื่อเลียนแบบฟีโรโมนของแมลงตัวเมียล่อลวงตัวผู้ให้เข้ามาช่วยผสมเกสร 7. กล้วยไม้นกพิราบกล้วยไม้นกพิราบดอกไม้ประจำชาติของปานามาที่เปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังเมื่อกลีบดอกหนาสีขาวทรงกลมเปิดตัวออกก็จะเผยให้เห็นเส้นเกสรตรงกลางที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับนกพิราบขาวกำลังสยายปีกอยู่อย่างสง่างามปล่อยกลิ่นหอมรุนแรงที่ผสมผสานระหว่างกลิ่นดอกไม้และเบียร์หมักเพื่อดึงดูดผึ้งกล้วยไม้ตัวผู้ให้เข้ามาตอมและผสมเกสรด้วยรูปลักษณ์ของดอกที่สวยงามแปลกตาและกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์กล้วยไม้ชนิดนี้จึงกลายเป็นที่ต้องการอย่างสูงส่งผลให้เกิดการลักลอบขุดเพื่อไปจำหน่ายซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชากรในธรรมชาติที่ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว 8. กล้วยไม้ชายเปลือยกล้วยไม้ชายเปลือยกระจายพันธุ์อย่างหนาแน่นทั่วทั้งผืนป่าแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกล้วยไม้ชนิดนี้จะแทงช่อดอกสีชมพูอมม่วงขึ้นมาเป็นพุ่มความน่าอัศจรรย์อยู่ที่กลีบปากของดอกที่แยกแฉกออกคล้ายคลึงกับสรีระของผู้ชายที่เปลือยเปล่าและสวมหมวกอย่างชัดเจนรูปลักษณ์นี้แท้จริงแล้วคือผลลัพธ์ของวิวัฒนาการเพื่อสร้างโครงสร้างทางวิศวกรรมสำหรับเป็นจุดแวะพักที่พอดีสำหรับแมลงผสมเกสรเมื่อแมลงบินเข้ามาเกาะน้ำหนักของตัวแมลงจะกดลงบนส่วนหัวหรือส่วนลำตัวของรูปชายเปลือยนั้นพอดีซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องแม่นยำต่อการสัมผัสกับละอองเรนูนอกจากนี้พื้นผิวของกลีบดอกจะมีลักษณะขรุขระและมีเส้นละเอียดเล็กๆซึ่งช่วยเพิ่มแรงเสียดทานทำให้ขาของแมลงสามารถยึดเกาะได้อย่างมั่นคง 9. กล้วยไม้ทารกในห่อผ้าซ่อนตัวอยู่ในป่าดงดิบบริเวณเทือกเขาแอนดิสตอนบนกลีบดอกสีขาวครีมขนาดใหญ่ที่มีความหนาคล้ายขี้ผึ้งจะโค้งงอห่อหุ้มโครงสร้างเกสรไว้ตรงกลางเมื่อมองจากมุมบนจะเห็นภาพที่คล้ายกับทารกน้อยที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าอ้อมกล้วยไม้ชนิดนี้ไม่ได้น่าสนใจแค่รูปร่างแต่ว่ามันส่งกลิ่นหอมคล้ายกับอบเชยและวานิลลาเพื่อดึงดูดผึ้งให้มุดเข้าไปด้านในโครงสร้างของดอกถูกออกแบบมาให้คล้ายกับอุโมงค์แคบๆที่เมื่อผึ้งถอยหลังกลับออกมาเกสรจะเด้งสัมผัสและเกาะติดเข้ากับแผ่นหลังของผึ้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นกับดักความหอมที่นุ่มนวลดั่งโรงงานเบเกอรี่ 10. ว่านค้างคาวหรือเนรภูสีไทยว่านค้างคาวหรือเนรภูสีไทยแตกต่างจากพันธุ์ไม้ทั้ง9ชนิดก่อนหน้าพืชนี้ไม่ใช่กล้วยไม้แต่ว่าเป็นไม้ล้มลุกมีเง่าหัวที่เจริญเติบโตในป่าดิบชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดอกของมันมีสีดำอมม่วงเข้มซึ่งเป็นเม็ดสีที่หาได้ยากยิ่งในอาณาจักรพืชพร้อมกลีบประดับที่แผ่กว้างคล้ายปีกค้างคาวขนาดใหญ่และมีเส้นระยางยาวสลวยคล้ายหนวดห้อยลงมาที่คาดว่าช่วยกระจายกลิ่นให้ลอยไปไกลขึ้นสีม่วงเข้มเกือบดำของดอกว่านค้างคาวดำถือเป็นสีสันที่สะดุดตาในป่าที่มืดมิดและยังถูกมองว่าเป็นวิธีการเลียนแบบสีของเนื้อเยื่อที่เน่าเปื่อยหรือซากสิ่งมีชีวิตพืชชนิดนี้ปล่อยกลิ่นอ่อนๆที่คล้ายกับกลิ่นของซากอินทรียวัตถุเพื่อหลอกล่อแมลงวันและแมลงปีกแข็งที่ทำหน้าที่เป็นนักย่อยสลายในธรรมชาติให้เข้าใจผิดว่าดอกไม้นี้คือแหล่งอาหารหรือที่วางไข่แล้วเข้ามาสัมผัสกับส่วนผสมเกสรของดอก
ส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ